วันนี้กินปลาเพลงครับปลาเล็กๆเราไม่ปลาใหญ่ๆปลาเพลงเราชอบเก่าครับขนาด3 โลขึ้นครับบางบอกต้องกินอย่างเดียวขนาดนี้ ลูกเมียต้องไม่ได้กิน ลูกเมียจะไม่ได้กินครับตัวนี้ต้องเกหาดใหญ่ก็ไม่ได้กินครับตัวนี้คนตกต้องกินเอง3 โลครับประมาณ3 โลสดๆพี่นันทางการจากทัศน์ศรีสายจิตเมนูไหนบ้างเมนูไหน แกงส้มครับ แกงส้มบางบอกแกงส้มโอเค มะนาว